구원에서 순교까지의 이사야라는 제목의 말씀으로 오늘 말씀을 나눕니다. หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือจากความรอดจนถึงความตายเพื่อข่าวประเสริฐของอิสยาห์ 마태복음 16장 16절로 우리의 신앙을 확신하도록 ก่อน 하겠습니다. อื่นเลยให้เรายืนยันความเชื่อของเราในพระธรรมมัทธิว 16:16 ร่วมกันก่อนนะคะ 주는 พระเยซู 그리스도시요 ทรงเป็นพระคริสต์พระบุต 살아계신 รของพระเจ้า 하나님의 ผู้ทรงพระชนอยู่ 아들이십니다. อาเม 아멘. น 우리 현장에서 같이 예배드리는 여러분들과 우리 집에서 가정에서 온라인으로 예배드리는 분들 다 같이 옆에 분들을 우리 축복해 주시기 바랍니다. ฉะนั้นก็ขอให้เรานะคะทั้งที่นั่งอยู่ที่นี่ในทุ่งนาแล้วก็อยู่ที่ทางออนไลน์นะคะให้ทุกคนที่จะทักทายคนข้างๆด้วยกันค่ะ 하나님은 당신에게 2배의 영감을 พระเจ้า 주셨습니다. ประทานฤทธิ์เดชเป็น2ส่วนให้กับคุณพระเจ้าประทานฤทธิ์เดชเป็น2ส่วนให้กับคุณอาเมน 예, 이미 저와 여러분들은요 하나님으로부터 2배의 영감을 받으신 줄 믿으시기 ขอให้เราเชื่อ 바랍니다. นะคะว่าเราเป็นคนนั้นที่ได้รับกำลังเป็น2ส่วนแล้วเรียบร้อย 오래간만에 또 이제 이 코로나가 좀 더 유행이 되어져 가지고 ตอนนี้เหตุการณ์ของโควิดก็ได้เยอะขึ้นอีกแล้ว 다시 또 이제 이 온라인으로 지금 예배를 드리는데요. แล้วทำให้เราได้กลับมาสู่การนมัสการแบบออนไลน์ 역시 온라인이 되다 보니까 조금 긴장이 되는데 우리 랩런트가 기도를 너무 확실하게 해줘 가지고 แต่เนื่องจากทำการแบบออนไลน์เป็นวิดีโอทำให้อาจารย์เนี่ยตื่นเต้นมากๆแต่เนื่องจากคำอธิษฐานของแรมนั้นมั่นใจและมั่นคงมาก 예, 예배는 누리는 예배가 맞습니다. อาจารย์ก็เลยมีการตัดสินใจว่าการนมัสการนั้นคือการชื่นชมยินดีจริง 오늘 드려지는 예배와 ๆฉะนั้นการนมัสการที่เราถวายในวันนี้ 우리가 날마다의 삶 속에서 예배가 되어질 때 정말 이 예배를 누리시기 바랍니다. ฉะนั้นขอให้เราที่จะชื่นชมยินดีให้เป็นเหมือนกับการนมัสการในทุกๆวันของพวกเราเลย 예, 오늘 우리 랩런트의 기도의 응답대로 저와 여러분들이 이 예배를 누리는 예배로 인도받으시길 ฉะนั้น 바랍니다. ก็ขอให้เราได้รับการทรงนามในการนมัสการนี้เป็นการชื่นชมยินดีจริงๆแล้วก็คำตอบที่แรมแนนได้อธิษฐานไปก็ขอพระเจ้าที่จะทรงตอบทุกคำตอบเหล่านั้นนะคะ 저와 여러분들은요. 이 힘들수록에 처음으로 돌아가야 됩니다. ในบทนามเราจะเป็นที่ต้องกลับไปสู่เรื่องของการทรงสร้าง 그 처음이 뭐냐? 창조입니다. จุดเริ่มต้นเลยคืออะไรคือการทรงสร้าง 근데 창조 속에서 여러분들이 꼭 보셔야 될 것이 뭐냐면 แต่มีสิ่งที่เราจะไปต้องเห็นในการทรงสร้างนั่นคืออะไร 구원입니다. ความรอด 그래서 창조 속에서 구원을 보시고 구원 속에서 모든 것을 보셔야 됩니다. ในการทรงสร้างเราต้องเห็นความรอดและในความรอดเราต้องเห็นทุกสิ่ง 그러면은요 창조의 시작입니다. จุดเริ่มต้นของการทรงสร้าง 태초입니다. ในปฐมกาล 시간의 시작입니다. ข้อที่1ในปฐมกาลนี่คือจุดเริ่มต้นของการเวลา 저와 여러분들이요 가장 사실은 이 두려워해야 될 부분이고 가장 이 중요하게 생각해야 되는 것이 뭐냐면 시간입니다. สิ่งที่เราจะเป็นต้องให้ความสำคัญและสิ่งที่เราต้องหวาดกลัวคืออะไรคือการเวลา 그 시간의 시작이 누구로부터 시작되느냐 แล้ว 이겁니다. จุดเริ่มต้นของการเวลานั้นเริ่มต้นมาจากไหน 이 태초라는 시간이 เวลาที่พูดอยู่ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่전능하신 하나님에 의해서 시작된 겁니다. 1เริ่มต้นมาจากพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 우리가 이 하나님을 어떻게 알 수 있습니까? แล้วเราจะรู้จักพระเจ้าผู้สร้างนี้ได้อย่างไง 우리의 능력으로는 알 수 길이 없습니다. จริงๆโดยกำลังของเราไม่มีทางที่จะทำให้เรารู้จักพระองค์ได้เลย 그래서 우리에게요 보이시는 하나님으로 오신 그 그리스도를 통해서만 알 수 있는 ฉะนั้น 겁니다. เราจะรู้จักพระเจ้านี้ได้ผ่านทางแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้น 그래야 천지가 창조된 사실이요. แล้วต่อมาเราถึงจะรู้ได้ว่าการที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดินนั่นคือความจริง 이 믿어지게 되는 겁니다. เราถึงจะสามารถถูกทำให้เชื่อแบบเชื่อได้ 우리 수준으로 믿는 것이 아니라 เราไม่ได้เชื่อโดยระดับของตัวเราเอง 하나님이 우리로 하여금요 แต่โดยพระเจ้า 믿게끔 해 주셔야 되는 것이 창조입니다. พระเจ้าได้ทำให้เราเชื่อนั่นคือการทรงสร้าง 왜 그러느냐? ทำไม 창조 이전에 보면 ในบทนำข้อที่2ถ้าเราดูก่อนการทรงสร้าง 창조 이전에는요 ก่อนการทรงสร้าง 혼돈이 있었어요. มีอะไรมีความสับสน 혼돈이 있었다는 얘기는 뭡니까? การมีความสับสนนั่นหมายถึงอะไร 혼돈이 있었다는 얘기는요 약속이 약속이 잘못된 거예요. การอยู่ในความสับสนคืออะไรก็คือการที่สูญเสียคำสัญญากับพระเจ้าไป 다시 말해서 질서가 무너진 겁니다. หรือถ้าพูดใหม่อีกทีนึงระเบียบนั้นได้พังทลาย 그 질서가 무너진 것은 약속이 무너진 거예요. การที่ระเบียบนั้นพังทลายก็คือการที่พันธสัญญานั้นถูกละเมิดหรือว่าพังทลายเหมือนกัน 그리고 공허했다 그랬습니다. แล้วต่อมาในข้อที่2ความว่างเปล่าเกิดขึ้น 공허화되는 건 다시 말하면 만족이 없는 겁니다. ความว่างเปล่านั่นคืออะไรถ้าพูดเป็นอีกคำนึงมันก็คือการไม่มีความพึงพอใจนั่นเอง 만족은 어떻게
어떤 때 우리가 만족할 수 แล้ว 있느냐? ตอนไหนล่ะที่เราจะพึงพอใจได้ 위로부터 하나님으로부터 주시는 만족만이 참 만족입니다. ความพึงพอใจที่แท้จริงต้องมาจากเบื้องบนเท่านั้นนั่นถึงจะเป็นความพึงพอใจที่แท้จริง 그리고 혼돈 공허와 더불어서요. 우리는요. 잠깐만. 창조 이전의 상태는 흑암의 사파. 상태였습니다. ก่อนการทรงสร้างเป็นสภาพแบบไหนในข้อที่3เป็นสภาพของความมืดนั่นเอง 다시 말하면은요. 빛이 아닌 속임수입니다. ก็คือไม่ใช่แสงสว่างแต่เป็นการถูกหลอกลวง 이미 창조 이전의 상태는 혼돈과 공허와 흑암 속에 벌써 사단이 이 땅에 자리를 잡고 있을 때입니다. สภาพของการทรงสร้างเป็นสภาพแบบไหนเป็นสภาพที่เต็มไปด้วยความสับสนความมืดและความว่างเปล่าเป็นสภาพที่ถูกมารซาตานยึดจับเอาไว้ยึดครองเอาไว้เรียบร้อยแล้ว 그래서 창세기 2장 17절에 แล้วถ้าเรามาดูต่อไปในปฐมกาลบทที่1ข้อที่27บทที่2ข้อที่17 선악과를 통해서 하나님이 아담과의 약속은 เป็นคำสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้กับอาดัม 창조 이전의 상태가 있었기 때문에 เพราะว่ามีสภาพของการทรงสร้างที่เป็นแบบนี้ 오직 하나님만을 바라보도록 하는 것이 이 언약의 내용입니다. พระเจ้าก็เลยบอกว่าให้มองเห็นแค่พระเจ้าเท่านั้นนั่นคือคำสัญญาพระสัญญาที่พระเจ้ามอบให้ 이 언약이 무너졌을 때 แล้วตอนที่พระสัญญาที่อยู่ในปฐมกาลบทที่2ข้อที่17นี้พังทลาย 찾아온 것이 창세기 3장입니다. สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรปฐมกาลบทที่3นั่นเอง 창세기 3장은 뭐냐? ปฐมกาลบทที่3คืออะไร 인간이 이기적인 인간이 된 겁니다. คือมนุษย์ได้กลายเป็นมนุษย์ที่เห็นแก่ตัว 다시 말해서 หรือถ้าพูดอีกทีหนึ่ง 사단에게 완전히 속은 겁니다. ก็คือถูกมารซาตานหลอกลวงไว้เรียบร้อยแล้ว 그 이기적인 인간이 된 인간은요. 창세기 6장에 แล้วมนุษย์ที่เปลี่ยนไปด้วยการเห็นแก่ตัวนี้ 경쟁적으로 살 수밖에 없습니다. เขาก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่ในการแข่งขันในปฐมกาลบทที่ 하나님을 떠나서 자기가 주인된 인간은 6 มนุษย์ที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้าแล้วมีตัวเองเป็นเจ้าแห่งชีวิตของตัวเอง 어쩔 수 없이 다른 사람과 비교하고 다른 사람과 경쟁할 수밖에 없는 ยังไง 겁니다. ก็ไม่มีทางเลี่ยงเขาจะต้องแข่งขันกับคนอื่นและเปรียบเทียบกับคนอื่นแน่นอนอยู่แล้ว 그 상태가 어떤 상태냐? แล้วสภาพแบบนั้นเป็นสภาพยังไง 결국은 멸망 상태로 가는 겁니다. เป็นสภาพที่จะต้องพินาศ 그래서 창세기 11장에 보니까는요. เพราะแบบนี้ถ้าเราดูในปฐมกาลบทที่11 성공이라는 거에 집착을 하는 เรา 겁니다. จะเห็นได้เลยว่าพวกเขานั้นยึดติดกับความสำเร็จ 완전히 운명이라는 틀 속에 갇혀버리는 ก็ 겁니다. คือเข้าไปอยู่ในกรอบของคำว่าชะตากรรม 그래서 여러분들이요, 이 창조 이전의 상태를 이해해야 ฉะนั้นเราจะเป็นต้องเข้าใจสภาพก่อนการทรงสร้าง 왜 하나님이 우리에게 언약을 주셨고 เราถึงจะรู้ว่าทำไมพระเจ้าถึงให้พระสัญญากับเรา 그 언약을 지키지 못했을 때의 แล้ว 그 ตอน 상태가 어떤 상태냐는 걸 이해할 수 있는 แล้ว 겁니다. ตอนที่พระเจ้าให้แล้วมนุษย์ไม่สามารถรักษาพระสัญญาที่พระเจ้าให้ได้ มันจะเป็นสภาพแบบไหนให้เราเข้าใจแบบนี้ 그래서 우리는요, 이 창조의 원리를 반드시 이해를 해야 됩니다. แล้วต่อไปในบทนำข้อที่3ขอให้เราเข้าใจกฎเกณฑ์ของการทรงสร้าง 창조의 원리는요, 하나님의 완벽한 계획입니다. กฎเกณฑ์ของการทรงสร้างของพระเจ้าคืออะไรคือแผนการที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า 성삼위일체 하나님의 완벽한 계획 속에서 창조가 된 겁니다. ตรีเอกานุภาพพระองค์ทรงถือครองแผนการที่สมบูรณ์แบบของพระองค์และพระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง 그리고 그 계획대로 복을 주신 겁니다. แล้วต่อมาพระองค์ได้ทรงประทานพระพรให้ตามแผนการที่พระองค์ทรงมอบให้ 그 복은 어떤 복이냐? พระพรที่พระองค์ทรงให้นั่นคือพระพรแบบไหน 오직 그리스도를 아는 복입니다. คือพระพรที่รู้จักพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그 복을 가지고 무엇을 하는 거냐? แล้วเมื่อได้รับพรตรงนั้นแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไร 세상을 정복하는 건데요. เอาไปพิชิตโลก 그거는 문화 정복입니다. แล้วเราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นการพิชิตวัฒนธรรมนั่นเอง 하나님의 계획, 성삼위일체 하나님에 의해서 하나님의 계획을 알고 사는 것이 우리 삶의 이유입니다. ฉะนั้นการที่เรารู้จักแผนการของพระเจ้าและดำเนินชีวิตนั่นคือเหตุผลในการใช้ชีวิตของเรา 오직 그리스도의 복을 가지고 살아가는 것이 우리의 삶의 방법입니다. การที่เราใช้ชีวิตโดยถือครองพระพรที่พระเยซูคริสต์ให้นั่นแหละคือวิธีการของการมีชีวิตอยู่ของเรา 이 세상을 문화적으로 정복하는 것이 우리의 แล้ว 목표입니다. ต่อมาเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไรคือการพิชิตวัฒนธรรม 하나님의 계획은 뭐냐? แผนการของพระเจ้าคืออะไร 영원히 하나님이 우리와 함께 하시는 겁니다. คือการที่พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราจนถึงนิรันดร์ 그 방법이 그리스도입니다. วิธีการนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ 그렇게 지음받은 인간이 มนุษย์ที่ถูกสร้าง 이 언약을 놓침으로 인해서
เพราะว่าเขาสูญเสียพันธสัญญาไป 하나님의 계획에서 벗어나고 복을 놓쳤을 때 ก็เลยหลุดออกมาจากแผนการของพระเจ้าสูญเสียพระพร 그 삶은요 ชีวิตของเขา 우상을 섬기는 ได้กลาย 삶입니다. เป็นชีวิตที่นมัสการรูปเคารพ 제가 오늘 아침에도 오다 보니까 วันนี้ที่อาจารย์มาในตอนเช้า 이 대로변에서 그 입구로 들어올 때 보니까 ตอนที่อาจารย์จะเข้าปากซอยมา 태국의 많은 분들이 앉아서 อาจารย์ก็เห็นคนไทยหลายท่านมากๆเลยกำลังนั่งรออยู่ 또 어떤 분들은 서서 다른 이 스님을 기다리고 있더라고요. บางคนก็เหมือนนั่งบางคนก็ยืนรอค่ายยืนรอพระมา 그게 지금 태국의 문화입니다. นี่คือวัฒนธรรมของไทยของประเทศไทยในปัจจุบัน 성경에서 얘기하는 우상을 섬기는 삶이 이 태국에서의 지금 문화가 정착된 문화가 이 문화입니다. เนี่ยแหละก็คือสิ่งที่มันพระคัมภีร์บันทึกไว้ถึงเรื่องของการนมัสการรูปเคารพแล้วประเทศไทยกำลังเป็นแบบนั้นเต็มไปด้วยรูปเคารพวัฒนธรรมของรูปเคารพ 그 문화가 정말 영원한 삶을 보장하는 영생이 보장되는 그러한 문화고 그 네. 삶을 통해서 진짜 복을 얻는 게 맞다면 우리는 그걸 갖고 뭐라고 그러면 안 되죠. จริงๆถ้าสมมุติว่าชีวิตแบบนั้นเป็นชีวิตที่รับพรและได้รับชีวิตนิรันดร์เราก็คงพูดอะไรไม่ได้ 근데 그 삶으로는 แต่ชีวิตนั้น 하나님이 약속하신 영생은 보장될 수가 없는 겁니다. ชีวิตนั้นไม่ได้รับการรับรองของชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าสัญญา 구원받아서 하나님 앞에 예배드리는 이 문화만이 มีเพียงแค่วัฒนธรรมนี้ที่รับความรอดแล้วมาเข้าในการนมัสการพระเจ้า 하나님께서 우리에게 약속하신 그 영생이 보장되는 겁니다. นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาคือชีวิตนิรันดร์นั้นจะได้รับการรับรอง 그래서 저와 여러분들은 단순히 와서 예배만 드리는 것이 아니라 ฉะนั้นสำหรับพวกเราที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่มานมัสการแบบได้ง่ายๆ แล้วมาเฉย 실제 이 예배를 통해서 하나님의 말씀을 통해서 ๆผ่านทางการนมัสการนี้ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า 이 세상을 창조하신 하나님의 계획을 알고 เราจะต้องรู้จักแผนการของการทรงสร้างของพระเจ้า 그 하나님이 주신 복을 알고 แล้วก็รู้จักพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเรา 우리가 이 땅에서 무엇을 위해서 살아야 되는지 그 목표를 갖고 เราจะต้องรู้ถึงเป้าหมายของการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ของเรา 이 진실을 알지 못하는 사람들한테 이 진실을 전하는 เรา 겁니다. ถึงจะเอาความจริงนี้ไปถ่ายทอดให้กับคนที่ไม่รู้จักความจริงนี้ 그것이요 저와 여러분들이요 진짜 창조와 구원을 이해하는 것이고 ฉะนั้นให้เราเข้าใจถึงความรอดและการทรงสร้าง 이 사실이 이해가 되어질 때 ถ้าเราเข้าใจความจริงนี้ 지금 이 땅에서 벌어지고 있는 일들이 เราจะรู้ได้เลยว่าทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในโลก 보여지고 이해가 되어지는 겁니다. เราจะมองเห็นสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จะเข้าใจได้อัตโนมัติ 그래서 다시 얘기하면 우리가 이 땅의 시작을 할 때 หรือพูดง่ายๆเลยเรารู้จักจุดเริ่มต้น 이 땅에서 지금 벌어지고 있는 일이 도대체 무엇 때문에 일어나는 일이고 เราก็จะรู้ได้เลยว่าทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนั้นมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร 그렇다면 그 일어나는 일에 대한 문제에 대한 답이 무엇인지가 보여지는 แล้วเราก็จะ 겁니다. มองเห็นถึงคำตอบด้วยในปัญหาเหล่านี้ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ 그래서 단순한 말씀이 아니라 ฉะนั้นนี่ไม่ใช่พระวจนะที่ให้แบบง่าย 이 말씀 속에서 이 땅에서 지금 벌어지고 있는 어렵다고 하는 ๆ แต่ว่า 힘들다고 하는 이 세상을 올바르게 보시는 겁니다. ผ่านทางพระวจนะนี้เราจะเป็นที่ต้องมองเห็นปัญหาที่อยู่ในโลกแล้วเห็นถึงคำตอบที่แท้จริงและชัดเจนในปัญหาเหล่านี้ 그걸 우리가요 이사야를 통해서 확인해 보도록 하겠습니다. ฉะนั้นในเนื้อหาให้เราที่จะยืนยันเรื่องราวเหล่านี้ผ่านทางชีวิตของอิสยาห์ด้วยกัน เนื้อหาข้อที่ 1 หนังสืออิสยาห์ 이 이사야가 기록한 것이 이 이사야서인데요. ก็นี่เป็นเล่มที่อิสยาห์นั้นได้เขียนบันทึกเอาไว้ คือหนังสืออิสยาห์หรือพระธรรมอิสยาห์ 이 이사야서는 성경의 축소판입니다. สำหรับพระธรรมอิสยาห์เนี่ยเป็นเหมือนหนังสือเล่มเล็กหรือฉบับย่อของพระคัมภีร์ทั้ง66เล่ม 성경이 66권이듯이 ก็พระคัมภีร์มีทั้งหมด66เล่ม 이 이사야도 66장으로 되어 있습니다. สำหรับพระธรรมอิสยาห์เองก็เหมือนกันมีทั้งหมด66บทด้วยกัน 근데 구약이 39권인 것처럼요. ก็ในพระคัมภีร์เดิมมีทั้งหมด39เล่ม 이사야도 1장부터 39장까지가 심판에 대한 내용입니다. แล้วในหนังสืออิสยาห์เองก็เหมือนกันตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่39เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของการพิพากษา 그리고 신약이 27권인데요. แล้วต่อมาในพระคัมภีร์ใหม่ก็จะมีทั้งหมด27เล่ม 이사야에서 40장부터 66장, 27장이 전부 구원에 관한 말씀입니다. แล้วก็ในพระธรรมอิสยาห์ตั้งแต่บทที่40ถึงบทที่66เนี่ยเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรอดทั้งหมดเลย 그러나 정확하게 따지면 แล้วถ้าพูดให้ชัดเจนเลยก็คือ 이사야에서는 어떤 책이냐? หนังสืออิสยาห์เนี่ยเป็นหนังสือแบบไหน 왜 심판을 하시겠다는 겁니까? ทำไมถึงต้องบอกให้รู้จักเรื่องของการพิพากษา 누구를 심판하시겠다는 แล้วใคร 겁니까? จะมาพิพากษา 구원받지 못한 자를 심판하신다는 거기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ไม่รับความรอดคนนั้นจะต้องถูกพิพากษา 이 이사야에서는 구원에 대한 내용입니다. พระธรรมอิสยาห์ถือเป็นเล่มที่บอกถึงการพิพากษาและความรอด
그래서 이 일부 사람들은 뭐라고 얘기하느냐? ฉะนั้นผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียกว่าอะไร 이 이사야서를 제5 복음서라고 얘기를 하는 เขา 사람도 ก็จะ 있습니다. เรียกว่าพระธรรมอิสยาห์เนี่ยเป็นเหมือนกิตติคุณพระกิตติคุณเป็นที่เป็นเล่มที่5คือ โต หรือเล่มที่5ของข่าวประเสริฐ 구약의 복음서라고도 합니다. ก็พูดเป็นเหมือนเล่มที่5ของข่าวประเสริฐในพระคัมภีร์เดิมแบบนี้ 복음의 내용이 구원이기 때문에 เพราะอะไรเพราะว่าเนื้อหาคือข่าวประเสริฐ 전체 66장이 구원에 관한 말씀이기 때문에 성경 모든 것이 그렇듯이 이사야는 특히 구원에 대한 말씀이 많기 때문에 구약의 복음서라고 하는 겁니다. เขาที่เขาเรียกแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเนื้อหาของเล่มอิสยาห์เนี่ยเป็นเล่มที่พูดถึงข่าวประเสริฐแล้วก็ความรอดมากเขาก็เลยบอกแบบนั้น 구약에 많은 선지자들이 있지만은요. และแน่นอนว่าในพระคัมภีร์เดิมมีบรรดาผู้เผยพระชนะมากมาย 이 이사야는 많은 선지자들 중에 기족 선지자입니다. 기족 나와. 출신입니다. สำหรับผู้เผยพระชนะอิสยาห์เนี่ยเขาเป็นใครเป็นผู้ที่มีเชื้อสายมาจากคนชั้นสูง 우사야, 요담, 아하스, 히스기야 등 4명의 왕을 통해서 50년간 선지자 생활을 한 แล้วเขาก็ 사람입니다. เป็นคนที่ใช้ชีวิตในการเป็นผู้เผยพระชนะ50 ปีกับบรรดาของกษัตริย์ทั้ง4พระองค์4พระองค์นั้นก็คือใครบ้างอุสยาห์โยดามอาฮัสแล้วก็เฮเซคียา 이 이사야는요. 이름도 여호와는 구원이시다. แล้วต่อมาชื่อของอิสยาห์เองก็เหมือนกันความหมายชื่อของเขานั้นก็คือพระเยโฮวาทรงเป็นความรอด 이사야 이름의 뜻이 여호와는 구원이시다 이겁니다. อันนี้แหละคือความหมายของชื่อของอิสยาห์ 이렇게 구원의 비밀을 구원을 이름으로까지 한 이사야가요. อิสยาห์ที่มีชื่อที่เป็นความหมายว่าเป็นความรอด 시브리 11장 37절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมฮีบรูบทที่11ข้อที่37 순교를 당했는데 어떻게 순교를 당했느냐? เขาได้ตายเพื่อข่าวประเสริฐแต่การตายของเขาเพื่อข่าวประเสริฐเป็นการตายแบบไหน 그 톱에 잘려서 순교를 당했습니다. เป็นการตายแบบว่าถูกเลื่อยเป็น2ท่อน 그래서 이 이사야는요. 구원이라는 이름을 가지고 순교에까지 이르는 사람이 바로 이사야입니다. อิสยาห์คือใครคือคนที่มีชื่อที่มีความหมายว่าเป็นความรอดแล้ว และเขาก็เป็นคนนั้นที่ตายเพื่อข่าวประเสริฐด้วย 하나님의 종이요 그리스도의 เขา 그림자입니다. เป็นใครเขาเป็นทาสของพระเจ้าและเปรียบเป็นดังเงาของพระคริสต์ 이 이사야가요. 계시를 받은 메시지가 있습니다. เนื้อหาข้อที่2สำหรับอิสยาห์แล้วเขาได้รับข้อความที่เป็นข้อความที่ถูกเปิดเผยให้กับเขา 그래서 일단 여러분들이 이사야서 1장을 전체를 보시면 ฉะนั้นถ้าเรากลับไปแล้วก็อ่านดูในอิสยาห์บทที่1ทั้งบท 이 이사야서 1장 속에 66권의 전체 요약된 내용이 있습니다. เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีการย่อหรือว่าพูดถึงพระคัมภีร์ทั้ง66เล่มทั้งหมดที่นี่หมดเลย 예, 1절에서부터 4절에 보면 ฉะนั้นถ้ารู้ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่ 우리 인간이 하나님을 떠난 하나님을 배반한 내용입니다. 4ก็เป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่ทรยศพระเจ้าละทิ้งพระเจ้า 우리가 죄 중에 가장 큰 죄가 뭐냐? ฉะนั้นสำหรับเราบาปที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร 하나님을 떠난 게 죄입니다. บาปที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเราคือการถูกแยกขาดจากพระเจ้า 그 이후로는 모든 게 죄입니다. เพราะอะไรเพราะหลังจากที่เราถูกแยกขาดจากพระเจ้าแล้วทั้งหมดคือบาปหมดเลย 그래서 우리는요. 완전한 희생이 되시는 เพราะแบบนี้ 그리스도의 번제가 아니고는 우리가요. 회복될 수 있는 길이 없습니다. ถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์ที่เป็นเครื่องสัตวบูชาในการเผาบูชาให้กับเราเราไม่มีทางที่จะสามารถพบกับพระเจ้าได้ 그래서 하나님을 떠난 자는 มนุษย์ที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้า 하나님께로 돌아와야만 되는 겁니다. จะต้องกลับมาหาพระเจ้า 하나님을 떠나서 아무리 세상의 모든 것을 다 가졌다고 해도 ถึงแม้ว่าจะมีทุกอย่างสิ้นทั้งโลกแต่แยกขาดจากพระเจ้า 그것은요. สิ่งนั้น 그 자체가 저주입니다. คือคำสาปแช่ง 그래서 인간은 하나님을 떠났으면 반드시 하나님께로 돌아와야 되는데 มนุษย์ที่ถูกแยกขาดจากพระเจ้ายังไงก็ต้องกลับมาหาพระเจ้า 그 돌아오는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่จะกลับไปหาพระเจ้าได้คือวิธีการไหน 하나님 앞에 온전히 번제를 드리는 건데 그 번제의 내용이 뭐냐? 오직 그리스도를 붙잡는 겁니다. คือการถวายสัตวบูชาเผาทั้งตัวแด่พระเจ้า ซึ่งเนื้อหานั่นคืออะไรคือการยึดพระเยซูคริสต์เท่านั้น แล้วต่อมาในข้อที่ 다음이 뭐냐면 배반 징계입니다. 2คือการตีสอนนั่นเอง 네. 이 징계의 내용이 뭐냐면 เนื้อหาของการตีสอนคืออะไร 우리가 อยู่ในข้อ5ถึง 징계가 없으면 사생활을 했습니다. 6ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ถูกตีสอนเราก็จะกบฏ
하나님이 우리를 징계하시는 것은 เหตุผลที่พระเจ้าตีสอนเราหรือเฆี่ยนเรา 우리에게요 온전한 성품을 갖도록 하기 위함입니다. ก็เพื่อให้เราที่จะมีอุปนิสัยหรือบุคลิกที่สามารถที่จะสมบูรณ์แบบหรือเติบโตขึ้นได้ 우리를 점점 온전한 자로 살아갈 수 있도록 징계하시는 겁니다. เพื่อให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบพระเจ้าก็เลยคอยตีสอนเรา 그래서 이걸 구약의 제사로 하면은 이거는 소제에 해당되는 แล้ว 겁니다. ถ้าเปรียบกับเครื่องสัตวบูชาในพระคัมภีร์เดิมก็คือการถวายธัญบูชานั่นเอง 이 얘기는 뭐냐면 저와 여러분들이요 하나님으로부터 징계를 받는다. ก็คือพวกเราเนี่ยได้รับการตีสอนจากพระเจ้า 그 징계는 การตีสอนนั้น 벌 주기 위한 것보단 우리를 더 온전한 자로 이끌어 가시기 위한 하나님의 방법이라는 겁니다. พระเจ้าไม่ได้ต้องการที่จะลงโทษเรา แต่วิธีการนี้คือพระเจ้าต้องการให้เราที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบขึ้น 그 다음에 우리가 봐야 될 것이 แล้วต่อ 뭐냐면 มาในข้อที่ 3 สิ่งที่เราจะต้องมองต่อไปคืออะไร 회개입니다. คือเรื่องของการกลับใจ 우리는요 이 세상 살면서 เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ 때로는 실수도 하고 때로는 잘못을 했을 때 บางครั้งเราอาจจะผิดพลาดไปหรือว่าทำผิด 늘 우리는 회개를 해야 됩니다. ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเสมอเลยคือการกลับใจ 회개라는 것이 뭐냐? การกลับใจคืออะไรในข้อที่ 그리스도께로 돌아가는 겁니다. 16 คือการกลับไปหาพระคริสต์ 그게요 우리가요 하나님과 화목하는 유일한 นี่แหละ 방법입니다. คือวิธีการเดียวที่เราจะสามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ 우리가 죄 가운데 있을 때 ตอนที่เราอยู่ในบาป 그리스도를 통하여 회개함으로 ผ่านทางพระเยซูคริสต์เรากลับใจ 다시 하나님과 화목한 자가 되는 겁니다. และเมื่อเรากลับใจแบบนั้นแล้วเราจะได้กลายเป็นคนที่กลับไปคืนดีกับพระเจ้าได้อีกครั้งหนึ่ง 이걸 제사법으로 하면 화제입니다. อันนี้ก็คือสันติบูชานั่นเอง 그 다음에요 우리는 이제 회개를 넘어서 회복이 돼야 แล้ว 되는데 ต่อไป 4 หลังจากการกลับใจคือการลื้อฟื้น 어떻게 우리가 하나님과의 관계가 완전히 회복될 수 있느냐? และเราจะสามารถลื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ได้ยังไง 그건 전적인 하나님의 용서입니다. นั่นก็คือการอภัยจากพระเจ้านั่นเอง 우리가 스스로 회복될 수 있는 것이 아니라 คือเราไม่สามารถลื้อฟื้นได้ด้วยตัวของเราเอง 하나님이 우리를 용서하심으로 우리는요 แต่เพราะพระเจ้า 회복되는 겁니다. ยกโทษให้กับเราเราถึงสามารถรื้อฟื้นได้ 이걸 우리는 속죄제라고도 할 수 있습니다. อยู่ในข้อที่ 18-19 เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป 그래서 결국은 우리의 목적은 뭐냐? 하나님의 목적과 동일한 겁니다. ข้อ 5 เป้าหมายของเราคือเป้าหมายเดียวกับพระเจ้า 우리가 구원받은 겁니다. เป้าหมายนั่นคืออะไรคือการที่เรารับความรอด 근데 구원받았다는 그 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บอกว่ารับความรอดนั่นคือหลักฐานไหน 만족한 겁니다. คือการพึงพอใจ 우리가 뭘로 만족해야 되느냐? เราจะต้องพึงพอใจในสิ่งไหนในข้อ 27 이 세상의 것은 그저 우리의 필요에 의해서 이 만족한 거지. ก็แน่นอนสิ่งที่เป็นของโลกเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราแค่เท่านั้น 우리가 어떠한 상황과 환경과 관계없이 만족할 수 있는 근거는 뭐냐? 구원입니다. ฉะนั้นหลักฐานที่ทำให้เราพึงพอใจได้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพการของเราตอนนี้ว่าจะเป็นยังไงนั่นคืออะไรนั่นคือความรอด 그래서 여러분들이 모든 것을 구원으로 보실 때 ฉะนั้นทุกอย่างเลยถ้าเรามองโดยความรอดแล้ว 그 어떤 상황과 상관없이 만족한 그것이 내가 구원받은 증거입니다. เราก็จะสามารถพึงพอใจได้โดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานภาพการของเราเลย นั่นแหละคือหลักฐานพยานว่าเรารอดแล้ว 만약에 이 구원을 받지 못하거나 ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รับความรอดหรือ 감사하지 못하면 ไม่ขอบคุณในความรอด 27절에서 31절에 보면요. อันนี้ก็คือข้อที่ 28절에서 31절에 보면 6 ซึ่งอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่1ข้อ28ถึง31 구원받지 못한 자는 거고 สำหรับคนที่ไม่รับความรอดมันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว 구원에 감사하지 않으면 แต่สำหรับคนที่รับความรอดแล้วแต่ไม่ขอบคุณ 내가 원하는 거 내가 이루었던 그것 때문에요 우리는요 수모와 수치를 당하게 되는 겁니다. สิ่งที่เราชื่นชอบสิ่งที่เราอยากได้แล้วเรารับมาเพราะสิ่งเหล่านั้นแหละเราจะอับอาย 그러니까 그 얘기는 다르게 얘기하면 구원 안에 모든 것이 있다는 ห 겁니다. รือถ้าพูดใหม่อีกทีนึงในความรอดนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว 그래서 진짜 저와 여러분들은요 날마다 구원에 대한 기쁨과 감사와 감격이 있어야 됩니다. ฉะนั้นสำหรับเราทุกๆวันเลยเราต้องมีการขอบคุณในความรอดรู้สึกชื่นชมยินดีในความรอดและซาบซึ้งใจในความรอด 이 이사야가 하나님의 말씀을 대언한 대언 사역이 있는데요. แล้วต่อมาในเนื้อหาข้อที่ 3สำหรับอิสยาห์แล้วเขาได้ทำพันธกิจพยากรณ์ที่พระเจ้าเนี่ยใช้เขาเหมือนเป็นการแทนพระเจ้า 결국은 구약의 내용 핵심은 뭐냐? ฉะนั้นเนื้อหาใจความสำคัญหลักเลยในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมคืออะไร 메시아 곧 그리스도가 오실 거라는 겁니다. คือการที่พระเมสสิยาพระเยซูคริสต์เนี่ยจะเสด็จมา
그 예수 안에 오실 그리스도 예수 안에 생명이 있다는 겁니다. แล้วก็ในพระเยซูคริสต์ที่จะเสด็จมานั้นมีชีวิต 그래서 그 생명의 말씀을 들으라는 겁니다. ฉะนั้นพระองค์กำลังบอกว่าให้ฟังพระชนะแห่งชีวิตนั้น 듣지 않으면 เพราะถ้าไม่ฟังพระชนะแห่งชีวิต 결국은 심판을 받을 거라는 겁니다. ผลสุดท้ายจะต้องถูกพิพากษา 그러나 심판을 받더라도 하나님은 반드시 모든 사람을 심판하는 것이 아니라 แต่ถึงแม้จะมีการพิพากษาพระเจ้าก็ไม่ได้พิพากษาทุกคน 남은 자를 구루터기를 남기겠다는 겁니다. พระเจ้าจะเหลือผู้ที่เหลืออยู่เอาไว้จะเหลือต่อเอาไว้ 그래서요, 저와 여러분들은 이 시대에 남은 자를 이해해야 되고 남은 자의 사명을 감당해야 ฉะนั้น 됩니다. การที่เราอยู่ในยุคนี้เราจะเป็นต้องเข้าใจถึงการเป็นผู้ที่เหลืออยู่และหน้าที่ของผู้ที่เหลืออยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่6ข้อที่1ถึง13 예수 생명이 어디서 나오는 거냐? 말씀에서 나오는 겁니다. ชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้นมาจากที่ไหนมาจากพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 듣고 깨닫는 자가 남은 자 구루터기입니다. คนที่ฟังและตระหนักในพระวจนะของพระเจ้าคือใครคือผู้ที่เหลืออยู่คือแรมแนน 나중에 예수님이 재림하실 때 심판하시겠지만 ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาครั้งที่2แล้วพระองค์จะพิพากษา 이미요 예수님의 심판은 초림 때에도 심판이 시작된 겁니다. แต่จริงๆการพิพากษาเนี่ยมาตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ทรงมาครั้งที่1แล้ว 예수님이 이 땅에 구원자로 오셔서 십자가에서 죽으시고 부활하셔서 승천하셨는데 ก็พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกถูกตึงบนไม้กางเขนเป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ 근데 그 초림하신 예수님의 말씀을 이해하지 못하고 깨닫지 못한다? แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เข้าใจเมสเสจที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่1และยังไม่เชื่อ 그 듣지 못하고 깨닫지 못하는 것이 바로 이미 심판을 받은 겁니다. ถ้าไม่ได้ฟังแล้วก็ไม่ตระหนักสิ่งนั้นแหละคือการถูกพิพากษาไปแล้ว 근데 저와 여러분들이 이 그리스도에 관한 말씀을 생명의 말씀으로 듣고 깨닫는다? ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราฟังพระวจนะของพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระวจนะแห่งชีวิต ฟังแล้วเราเข้าใจและตระหนักได้ 이게 남은 자라는 นั่นก็แปล 겁니다. ว่าเราเป็นใครเป็นผู้ที่เหลืออยู่แล้ว 이 이사야가 현장 사역을 했는데요. แล้วต่อมาอิสยาห์ก็ได้ทำภารกิจในทุ่งนา 어떤 사역을 했느냐? เขาได้ทำภารกิจอะไร 이사야에서 20장 3절에 보면은 ถ้าเราดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่20ข้อที่3ถึง5 3년 동안 예루살렘 거리를 갔다가 เขาได้เดินอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มกว่า3ปี 신발을 벗고 속옷만 입은 상태에 ในสภาพที่เหมือนเปลือยกายแล้วก็เหมือนถอดรองเท้า 예루살렘 시내를 다니면서 말씀을 전한 แล้ว 겁니다. ก็เหมือนเป่าประกาศตรงกลุ่มตรงเยรูซาเล็ม 그 핵심 내용은 뭐냐? ฉะนั้นเนื้อหาตรงนี้หมายถึงอะไร 아수르 강대국의 도움을 구하지 말라는 겁니다. บอกว่าอย่าไปขอความช่วยเหลือจากอัสซีเรียที่เป็นเหมือนศัตรู 다시 말해서 하나님의 말씀에 의지해야지 หมายถึงว่าให้พึ่งพาพระวจนะของพระเจ้า 세상에 강하다고 하는 것들에 의지하지 말라는 อย่า 겁니다. ไปพึ่งพาสิ่งที่มนุษย์หรือโลกบอกว่าแข็งแกร่งเหล่านั้น 그 얘기는 지금 우리에게 하시는 말씀이랑 똑같은 นี่ 겁니다. ก็คือพระวจนะที่พระเจ้ากำลังบอกให้กับพวกเราตอนนี้เลย 우리가 힘들다고 어렵다고 세상의 것을 의지하지 말고 ก็เวลาที่เรายากลำบากอย่าไปพึ่งพาสิ่งที่เป็นของโลก 하나님의 말씀을 의지하라는 แต่ให้เราพึ่ง 겁니다. พาพระวจนะของพระเจ้า 왜냐? ทำไม 언젠가 주의 날이 이르게 된다는 겁니다. เพราะวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงอย่างแน่นอน 그 주의 날이 이르면 ถ้าวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามาแล้วเนี่ย 심판과 회복이 있다는 겁니다. การพิพากษาจะเกิดขึ้นการฟื้นฟูจะเกิดขึ้น 그것이요 24장부터 27장에 나오는데 นั่นก็คือเนื้อหาที่อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่24ถึง27 저와 여러분들이요 이 땅 지금 이 시대를 살면서 의지해야 되는 것이 뭐냐? ฉะนั้นการที่เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้สิ่งที่เราต้องพึ่งพาคืออะไร 생명의 말씀입니다. คือพระวจนะแห่งชีวิต 그리고 이 이사야가 예언한 대로 แล้วต่อมาตามที่อิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้เลย 오실 메시아 พระเมสสิยาที่จะเสด็จมา 이사야서 7장 14절입니다. ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่7ข้อที่14 처녀가 잉태하여 아이를 낳으리니 그 이름을 임마누엘이라 하리라. ได้บอกไว้ว่ายังไงได้บอกว่าหญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรให้ชื่อบุตรชายนั้นว่าอิมมานูเอล 성령으로 잉태할 것을 약속하신 거지 อันนี้เป็น 않습니까? คำสัญญาแล้วที่บอกว่าหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ 그리고 9장 6절에 보니까 그분은 어떤 분이냐? แล้วต่อมาพระองค์ทรงเป็นใครถ้าเราดูในพระธรรมอิสยาห์บทที่9ข้อที่6 오실 메시아 그분은 기묘자요 모사요
전능하신 하나님이요 영존하신 아버지요 평강의 왕이라 พระองค์ทรงเป็น 그랬습니다. ใครเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เป็นพระบิดานิรันดร์และเป็นองค์สันติราช 그야말로 그분보다 더 뛰어난 분은 이 땅에 없다는 겁니다. หรือพูดง่ายๆคือไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์อีกแล้ว 그분이 우리를 위해서 และพระองค์ผู้นี้แหละ 오늘 본문에 보니까 ถ้าเราดูในพระวจนะที่เราได้อ่านไปคืออิสยาห์บทที่ 우리를 위해서 이 땅에 오셨는데요. 53 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 พระองค์ทรงมาเพื่อเรา 우리가 영화에서 보고 사진에서 보는 것처럼 그렇게 멋있는 모습으로 오신 것이 แต่ 아니라 พระองค์ไม่ได้มาในสภาพที่บอกว่าเท่หรือว่าสง่างาม 오히려 다른 사람한테 멸시받을 정도의 모습으로 오셨다는 แต่พระองค์ทรง 겁니다. มาในสภาพที่ถูกผู้อื่นดูหมิ่นและถูกทอดทิ้ง 죄인을 구하러 오셨으니까 พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยคนบาปให้รอด 죄인이 아닌데 죄인의 모습으로 오시니까 그렇게 초라한 모습으로 오신 거죠. คือพระองค์เนี่ยไม่ได้มาในสภาพที่เหมือนยิ่งใหญ่ แต่เพราะพระองค์มาเพื่อช่วยกอบกู้คนบาปพระองค์ก็เลยมาในสภาพที่ต่ำต้อย 그러나 그분이 이 십자가에 지시기 전에 แล้วพระองค์ผู้นี้ก่อนที่พระองค์จะถูกตึงบนไม้กางเขน 앞으로 십자가에서 죽으시고 부활하셔서 승천하실 때의 모습을 미리 보여주신 พระองค์ได้ทรงสำแดงสภาพของพระองค์ให้เห็นก่อน ตอนที่พระองค์ถูกตึงเป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วก็จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ 마태복음 17장에 보면 สภาพนั้นก็คืออยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 변화산에서 보여주신 그 예수님의 모습은 17 นั่นคือสภาพของพระเยซูคริสต์ที่สำแดงหรือจำแรงพระกายให้เห็น 베드로가 그 모습을 보고 และพอเปโตรเนี่ยเห็นสภาพนั้นของพระองค์ 그 변화산에서 오랫동안 살기를 원했을 정도의 모습이었습니다. เขาก็ได้เห็นถึงสภาพที่บอกว่าโอ้แตกต่างจากที่ผ่านมามากๆเป็นสภาพที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง 그런 이 오실 메시아가 แล้วพระเมสสิยา 앞으로 오시면 어떻게 할 것이냐 เมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาในภายหลังแล้วเนี่ยพระองค์จะทำอะไร 찔리시긴되는 겁니다. พระองค์จะถูกแทง 왜 찔리시냐? 우리의 정말. 허물을 위해서. ทำไมพระองค์ต้องถูกแทงด้วย เพราะอะไรเพราะความบาปผิดของเรา 그리고 그 몸이 상하신다는 겁니다. แล้วต่อมาร่างกายของพระองค์จะเป็นยังไงจะต้องทนทุกข์และเจ็บปวด 우리의 제약을 인해서 제약을에서 빠져나오게 하시기 위해서. ก็เพื่อทำให้เรานั้นหลุดพ้นออกมาจากความบาปของเรา 그리고 창조주이신 하나님이 피조물한테 징계를 받으신다는 겁니다. แล้วนั่นแหละก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงเฆี่ยนตีเหมือนแทนผู้ที่เป็นเหมือนกับสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า 그 징계를 통해서 하나님과 영원히 화목하게 해주시기 위해서 และผ่านทางการเฆี่ยนนี่แหละพระเจ้าต้องการที่จะให้ลื้อฟื้นหรือกลับไปคืนดีกับพระเจ้าตลอดนิรันดร์ 그리고 성경은 채찍에 맞음으로 우리로 하여금 거듭나게 하신다는 겁니다. ฉะนั้นผ่านทางการตีสอนนี่ทำให้อะไรทำให้พวกเรานั้นได้เป็นขึ้นมาหรือเกิดใหม่นั่นเอง 근데 여러분들 그 지난번에도 얘기했지만요. 채찍은 그냥 채찍이 아닙니다. ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ได้พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วการที่พระเยซูคริสต์ถูกเฆี่ยนพระองค์ไม่ได้ถูกเฆี่ยนธรรมดา 그 채찍은요. 맞으면 แต่การที่พระองค์ถูกเฆี่ยนมันก็คือมีตะขอด้วยตรงที่ปลาย 그냥 이렇게 때리는 정도가 아니라 이 살집을 긁어내는 และ 겁니다. อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับว่าแค่ตีไปเท่านั้น แต่ว่าไปติดอยู่กับเนื้อพระองค์แล้วก็ดึงเนื้อของพระองค์มาด้วย 다시 말해서 죽음보다 더 큰 고통을 통해서 หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นความเจ็บปวดและทนทุกข์ทรมานมากกว่าความตาย 우리를 새롭게 거듭나게 하시겠다는 겁니다. การเจ็บปวดของพระองค์นี้เพื่ออะไรเพื่อให้เรานั้นเกิดใหม่หรือบังเกิดใหม่นั่นเอง 이게 그리스도 대신 예수님의 능력입니다. นี่แหละคือฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์ 어떻게 우리 인간으로서 할 수 있는 จ 일이겠습니까? ริงๆเรื่องราวเหล่านี้มนุษย์จะทำได้หรือเปล่ามนุษย์ทำไม่ได้ 예, 결국은 이렇게 하시는 목적이 뭡니까? และเป้าหมายทั้งหมดที่พระองค์ทรงทำแบบนี้คือเพื่ออะไร 우리에게 구원을 주시겠다는 ก็ 겁니다. เพื่อที่จะให้ความรอดกับพวกเราทุกคน 그래서 하나님은 누구시냐? ฉะนั้นพระเจ้าเป็นใคร 이스라엘의 구원자 되시는 하나님입니다. เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของอิสราเอล 이스라엘의 구원자 되시는 그 하나님이 พระเจ้าผู้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของอิสราเอล 이스라엘을 구원해서 พระองค์ทรงให้ความรอดกับอิสราเอล 그 이스라엘을 나의 것이라 했습니다. และพระองค์ทรงบอกอิสราเอลว่าอิสราเอลนั้นเป็นของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่40ข้อที่1ถึง31แล้วก็อิสยาห์บทที่43ข้อที่1 그리고 그 이스라엘의 미래를 약속하셨습니다. แล้วต่อมาพระเจ้าก็ได้สัญญาถึงอนาคตของอิสราเอลให้แก่อิสราเอลในพระธรรมอิสยาห์บทที่65ข้อที่17 66 그것이요 22 계시록 21장 1, 2절에도 확인을 하고 있습니다. แล้วก็ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์ด้วยวิวรณ์บทที่21ข้อที่1 2 그 내용이 뭐냐? เนื้อหาในตรงนี้บอกถึงอะไร 하나님이 새 하늘과 새 땅을 뭐, 준비하셨다는 ถึงการ 겁니다. เตรียมฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ที่พระเจ้าเตรียมให้กับอิสราเอล 그건 다시 말하면 이스라엘의 하나님이 곧 우리가 그 하나님이 보내신 그리스도를 믿을 때 그분이 우리의 하나님이 되는 거고 ฉะนั้น
พระเจ้าของอิสราเอลจะเป็นพระเจ้าของเราได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่พระเจ้าส่งมาให้กับเรา 오직 그리스도를 믿을 때 내가 하나님의 것이 되는 겁니다. และตอนที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเราก็จะได้กลายเป็นของพระเจ้าเหมือนกัน 그리고 이스라엘을 위해서 준비한 그 새 예루살렘과 새 땅이 우리의 새 하늘 새 땅이 된다는 겁니다. และสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับอิสราเอลในอนาคตสิ่งนี้ก็เหมือนกันจะเป็นของเราฟ้าใหม่และแผ่นดินใหม่ 그래서요 결론은 뭐냐면 ฉะนั้นในบทสรุปคืออะไร 저와 여러분들의 일상의 삶 중에 ในบทสรุปชีวิตประจำวันของเรา 말씀입니다. คือพระวจนะของพระเจ้า 저와 여러분들이 얼마나 말씀을 듣고 ข้อที่หนึ่ง 보는가 สำหรับเราเห็นและฟังพระวจนะของพระเจ้าขนาดไหน 이게요 하나님이 여러분들과 함께 하는 겁니다. นี่แหละคือการที่พระเจ้าอยู่ร่วมกับเรา 하나님의 창조의 목적은 เป้าหมายของการทรงสร้าง 우리와 함께 하시기 위함입니다. ที่พระเจ้าสร้างก็เพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะอยู่กับเรา 어떻게 함께 하시느냐? แล้วพระเจ้าอยู่กับเราได้ยังไง 말씀으로 함께 하시는 겁니다. อยู่โดยพระวจนะของพระองค์ 그러니까 우리가 지금 이 예배 시간에 하나님의 말씀과 함께하는 것처럼 ฉะนั้นในเวลานี้ที่เรานมัสการเราอยู่ร่วมกับพระวจนะของพระเจ้า 여러분들의 일상의 삶 속에서도 하나님의 말씀과 함께 하시느냐 이겁니다. ฉะนั้นสำคัญเลยคือชีวิตของเราในทุ่งนาว่าในชีวิตนั้นเราอยู่ร่วมกับพระวจนะของพระเจ้าหรือไม่ 그렇다면 하나님이 함께 하시는 데야 저와 여러분들의 무슨 문제가 있겠습니까? และถ้าสมมุติพระเจ้าอยู่ร่วมกับเราจริงๆเราจะมีปัญหาอะไรเหลืออีก 문제가 있지만 그것이 어떻게 문제가 되겠습니까? แล้วถึงแม้ว่าจะมีปัญหานั้นจะเป็นปัญหาได้ยังไง 이걸 우리는 성경적으로 다락방이라고 얘기를 하는 겁니다. ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเราพูดแบบคัมภีร์มันก็คือห้องชั้นบนมาระโกหรือดารักปังนั่นเอง 초대교회 사람들이 คนในคริสตจักรยุคแรก 그 사람들의 신앙생활이 기록된 것이 다락방입니다. สิ่งที่พวกเขาบันทึกการใช้ชีวิตในความเชื่อของพวกเขาคืออะไรคือดารักปัง 그 연약했던 초대 사람들이 คนที่อยู่ในคริสตจักรยุคแรกคนที่อ่อนแอเหล่านั้น 그 상황 환경에 관계없이 하나님의 말씀에 의지한 겁니다. เขาได้พึ่งพาพระวจนะของพระเจ้าโดยไม่สนใจสภาพการที่เขาเจออยู่ในตอนนั้นเลย 내 개인이 하나님과 함께하는 시간을 갖는 다락방. เป็นการดารักปังที่เรามีเวลาส่วนตัวกับพระเจ้า 그리고 그 하나님과 함께하는 비밀을 알지 못하는 자들에게 แล้วก็ไปหาคนที่ไม่รู้จักความล้ำลึกนี้ 그 구원의 소식을 전해줘서 ไปประกาศเรื่องราวของความรอดให้กับเขา 그 사람을 복음으로 양육하는 แล้วเลี้ยงดูพวกเขาด้วยข่าวประเสริฐ 다락방. นั่นแหละคือการดารักปังที่เราพูดถึง 이게 되어지는 사람은요. คนที่มีดารักปังแล้วเนี่ย 교회 내에 힘 빠져 있는 다른 사람을 살릴 수 있는 힘이 같이 있습니다. เขาก็จะมีกำลังในการกอบกู้ผู้คนที่ไร้กำลังในคริสตจักรได้ด้วย 그걸 우리는 이제 우리말로 팀 사역이라고 얘기를 합니다. ซึ่งการกอบกู้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นทีมพันธกิจ 그러니까 우리가 때로는 신앙생활 하다가 늘 항상 성령 충만한 것이 아니지 않습니까? ก็แน่นอนเราใช้ชีวิตในความเชื่อก็จริง แต่เราก็ไม่ได้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบตลอดเวลา 교회 내에 힘 빠져 있는 사람들을 ในคริสตจักรก็มีคนที่อ่อนกำลัง 우리가 그 사람들한테 도움이 되고 힘이 되어주는 것을 우리가 팀 사역이라고 ฉะนั้น 하는 เราจะ 겁니다. ต้องไปเพื่อกอบกู้เขาให้กำลังกับเขาและนั่นแหละคือการทำทีมภารกิจ 이게 하나님이 말씀을 우리가 듣고 보는 가운데 하나님이 나와 함께하는 증거라는 겁니다. เนี่ยแหละคือหลักฐานพยานที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราจากที่เราเห็นและฟังพระวจนะของพระเจ้า 그리고 여러분들이 일상의 삶 속에서 ต่อไปสรุปข้อที่สอง 말씀이 기준이 됩니까? ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรามีพระวจนะเป็นมาตรฐานหรือเปล่า 말씀이 기준이 된다? ถ้าเกิดว่ามีพระวจนะเป็นมาตรฐาน 그러면은요. ถ้าเป็นแบบนั้น 이때 되어지는 것이 뭐냐면 임마누엘입니다. สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรอิมมานูเอล 물론 함께도 임마누엘이지만 ก็แน่นอนว่าการอยู่ด้วยก็เป็นอิมมานูเอลเหมือนกัน 하나님이 나와 함께하는데 임마누엘은 하나님이 우리와 함께하는 겁니다. ฉะนั้นสำหรับข้างบนคืออะไรพระเจ้าอยู่ร่วมกับฉันแต่อิมมานูเอลคือพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับพวกเรา 이거는요 우리 가정이 미션홈이 되는 겁니다. ซึ่งอันนี้จะกลายเป็นอะไรเป็นครอบครัวนั่นก็คือมิชชั่นโฮม 미션홈은요 มิชชั่นโฮม 내가 다락방과 팀 사역을 통해서 จะต้องมาผ่านทางการดารักปังแล้วก็ทีมภารกิจ 만나는 만남 속에서 ผ่านทางการพบกันแบบนี้ 아 정말 하나님이 준비해 놓은 제자라는 생각이 들 때에 แล้วก็ได้คิดแล้วว่าอ๋อเนี่ยแหละคือสาวกที่พระเจ้าจะเตรียม 그 사람에게 진짜 임마누엘의 축복을 서로 나누는 건데요. ก็คือการที่ให้เขาเนี่ยที่จะเหมือนมีประสบการณ์กับอิมมานูเอลจริง 근데 우리에게는 지난날 복음을 알기 전에 갖고 있었던 영적 문제 상처가 있기 때문에 ๆ แต่เนื่องจากว่าในอดีตของเรามีทั้งบาดแผลและมีปัญหาฝ่ายญาณก่อนที่เราจะรู้จักข่าวประเสริฐ 서로 치유하는 그 포럼을 하는 것이 바로
미션홈입니다. แล้วการที่จะเอามารวมตัวกันแล้วก็ฟอรัมในเรื่องราวเหล่านี้นั่นคืออะไรนั่นคือภารกิจของ Mission Home 근데요, 가정이 미션홈이 되면은 ถ้าเกิดว่าครอบครัวกลายเป็น Mission Home แล้ว 반드시 따라올 수 있는 것이 สิ่ง 뭐냐면 ที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งคืออะไร 내가 하는 일이 무슨 일이든지 간에 ทุก 내 งานที่ 일 เราท 속에서 ำในการงานเหล่านั้น 하나님의 계획이 발견됩니다. เราจะค้นพบถึงแผนการของพระเจ้า 내가 가정에서 내가 치유가 되어지고 ครอบครัวของเราได้รับการเยียวยา 또 다른 사람을 우리 가정에 불러들여서 같이 치유에 대해서 포럼을 나눌 정도면 แล้วถ้าสมมุติว่ามีการบอกว่าผู้อื่นมาเรียกเหมือนครอบครัวเราไป แล้วสามารถที่จะคุยกันได้ฟอรัมกันได้แล้วก็เกิดการเยียวยาขึ้น 그 기준이 말씀이라면 แล้วมาตรฐานการเยียวยานั่นคือพระวจนะ 내가 하는 사업 일 전부 그 분야예요. 하나님의 완벽한 계획 속에서 성공할 수밖에 없습니다. ถ้าเป็นแบบนี้การงานที่เราทำถ้าอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วยังไงก็สำเร็จแน่นอน 이제 그 기준을 넘어서 하나님의 말씀이 적용이 된다. แล้วถ้าเกิดว่าก้าวข้ามระดับของการมีมาตรฐานเป็นพระวจนะเป็นการนำไปใช้ในชีวิตจริงในข้อที่ 그거는 모든 사람들과 하나가 될 수 있다는 겁니다. 3และในตอนนั้นแหละจะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับใครก็ได้เป็นหนึ่งเดียวได้กับทุกคน 이때는요, 이 사람 한 사람이 어디에 있든지 간에 그 있는 장소가 바로 지교회입니다. แล้วที่คนนั้นอยู่คืออะไรคริสตจักรลูกไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม 여러분들 교회가 하나님이 어디를 중심으로 이 세상을 움직이시느냐? 교회를 중심으로 พ 움직이시는 ระเจ้าขับเคลื่ 겁니다. อนโลกทั้งใบโดยอะไรโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่คริสตจักร 내가 사업하는 사업장이 내가 일하는 일터가 교회가 됐다? ฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่เราทำธุรกิจที่เราทำงานที่นั่นเป็นคริสตจักรลูก 하나님은요, 그 장소를 중심으로 그 지역을 움직이시는 พระเจ้าจะ 겁니다. ขับเคลื่อนพื้นที่นั้นทางพื้นที่โดยมีตรงนั้นแหละเป็นศูนย์กลาง 우리가 뭘 믿느냐? 그 사실을 믿는 겁니다. เราเชื่อในอะไรเราเชื่อในความจริงนี้ 이 사람은 한 나라를 감당하고 한 지역을 감당하는 겁니다. แล้วคนนี้เขาจะเป็นใครเป็นคนที่รับผิดชอบในหนึ่งพื้นที่ในหนึ่งประเทศ 그 근거가 뭐냐? หลักฐานพยานนั้นก็คือ 이사야서 1장 18절에 보니까 อิสยาห์บทที่1ข้อที่ 우리가 주홍 같은 죄를 질지라도 18ถึงแม้ว่าเราจะทำบาป 하나님은요, 우리를 양털같이 희게 하게 되는 겁니다. แต่พระเจ้าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนความบาปของเรานั้นให้ขาวเหมือนขนแกะ 우리가 이렇게 살기로 결단을 하고 이렇게 살면서 산다고 해서 우리가 죄를 안 짓습니까? สำหรับเราถึงแม้ว่าจะตัดสินใจไปแบบนี้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แล้วแต่เราก็ไม่ทำบาปเหรอ 죄를 우리가 안 짓는다고 해서 안 짓는 것이 죄입니까? สำหรับเราการที่เราบอกว่าเราไม่ทำบาปก็เลยไม่ใช่คนบาปนั่นคือการที่ไม่ทำบาปจริงๆเหรอ 우리가 이렇게 살기로 결단하고 이렇게 살기를 소원하고 이렇게 산다고 해도 우리는 죄를 짓습니다. สำหรับเราถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จะตั้งใจแล้วก็จะอยู่ในชีวิตแบบนี้เราก็ยังคงทำบาปอยู่ 그 죄를 죄라 하지 아니하고 거기서 양털같이 이 죄를 쉬게 해주시겠다는 겁니다. แต่สำหรับพระเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้เราเป็นคนบาปอยู่อย่างนั้นถึงบาปของเราจะสีแดงเข้มแค่ไหนพระเจ้าก็เปลี่ยนให้ขาวอย่างหิมะแล้วก็ขนแกะ 뿐만 아니라 우리는요, 부정한 죄인입니다. แล้วต่อมาพวกเราเป็นใครเป็นคนบาปที่เปลี่ยนไปด้วยเหมือนมลทินหรือ 이 ไม่สะอาด 세상을 타락했기 때문에요. เพราะว่าอะไรเพราะโลกนี้เสื่อมไปแล้ว 우리는 생각으로 마음으로 ฉะนั้นทั้งความคิดและใจของเรา 우리가 원치 않지만 부정한 생각을 많이 하는 죄인입니다. ถึงแม้ว่าเราจะไม่ต้องการแต่เราก็มีบาปที่สกปรกแบบนี้มากมาย 이런 부정한 죄인을 부정한 자리에 두지 아니하시고 แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ปล่อยให้เราอยู่ในที่ของคนบาปที่เป็นแบบนี้ 영원한 왕이 되시는 여호와 하나님을 만날 수 있게 해주신다는 พระเจ้าทรง 겁니다. ทำให้เรานั้นสามารถพบกับพระเยโฮวาจอมทัพได้ 우리가 잘 아는 이사야서 40장 8절에 보면 แล้วต่อมาในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 우리 40 ข้อที่ 7-8 우리 육체는 풀과 같고 ร่างกายของเราเนื้อหนังของเรานั้นเปรียบเป็นต้นหญ้า 우리 풀과 같은 이 육체는요, เนื้อหนังของเราที่เปรียบเป็นต้นหญ้านี้ 아름다울 수 있지만 แน่นอนว่ามันจะดูสวยงาม 꽃이 아름답다가 시드는 것처럼 우리의 인생도 곧 시든다는 얘기입니다. เราเองก็เป็นเหมือนกับสิ่งนี้เลยคือเหมือนต้นดอกไม้ที่สวยงามแต่เมื่อมันเน่ามันก็ส่งกลิ่นที่เหม็นมาก 그 시들어 말라버릴 수밖에 없는 우리 인생 가운데 ๆชีวิตของเราที่เป็นเหมือนต้นหญ้าที่เหี่ยวแห้งไปเหมือนดอกไม้ที่ร่วงโรย 영원한 말씀이 우리와 함께 하신다는 พระเจ้า 겁니다. ได้ทรงอยู่ร่วมกับเราโดยพระวจนะของพระองค์เป็นนิจ 그러면 우리가 일상의 삶 속에 ฉะนั้นในชีวิตประจำวันของเรา 정말 우리가 늘 말씀을
묵상하고 เราต้องเอาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไปไข้ควร 말씀이 기준이 되고 말씀이 적용이 되어진다면 ให้พระวจนะเป็นมาตรฐานในการใช้ชีวิตให้พระวจนะเนี่ยนำไปใช้จริงในชีวิต 이거보다 더 큰 능력이 어디 있습니까? ไม่มีฤทธาไหนฤทธานุภาพไหนที่ใหญ่กว่าฤทธานุภาพนี้อีกแล้ว 이 말씀을 떠났을 때의 우리 능력과 ฤทธานุภาพหรือกำลังของเราตอนที่ไม่อยู่กับพระวจนะ 이 말씀이 우리의 일상 속에 함께 했을 때의 그 능력을 비교해 보시기 กับชีวิต 바랍니다. ของเราที่อยู่ในฤทธานุภาพของพระวจนะนี้ให้เราลองไปเปรียบเทียบดูเลย 저는요 이 말씀을 떠나면 제 자신이 너무 내세울 게 없어요. จริงๆสำหรับอาจารย์ถ้าไม่มีพระวจนะของพระเจ้าตรงนี้อาจารย์ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เลยในชีวิตของอาจารย์ 근데 이 말씀이 진짜 믿어지고 이 말씀 속에 있으면은요 แต่เพราะว่าอาจารย์เชื่อพระวจนะนี้แล้วอยู่ในพระวจนะนี้อาจารย์เลยมีเรื่องให้พูด 힘이 나는데 그 증거가 뭐냐? มีกำลังด้วยแล้วหลักฐานหนึ่งในนั้นคืออะไร 저한테는 이 774 237 이게 복음입니다. คือการยึด774237เป็นข่าวประเสริฐของอาจารย์ 내가 할 수 없는데 จริงๆอาจารย์ทำไม่ได้ 이 말씀의 능력이 하시겠다는 겁니다. แต่ฤทธานุภาพของพระวจนะนี้จะเป็นผู้ที่ทำเอง 그래서 저는 사면장을 놓고 อาจารย์ก็เลยยึด3 ทุ่มนา 늘 기도를 합니다. อธิษฐานตลอด 그리고 보고 싶은 게 있습니다. แล้วก็มีสิ่งที่อาจารย์อยากเห็นด้วย 120명의 제자. คือสาวก120 คน 이것이요 멀리 느껴지지 않는 겁니다. แล้วสิ่งนี้อาจารย์ก็ไม่รู้สึกว่ามันอยู่ไกลเลย 아주 가깝게 느껴지는 อาจารย์ 겁니다. รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้มาก 그래서 이것이 곧 다른 말로 얘기하면 뭐냐? ๆหรือถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งสิ่งเหล่านี้คืออะไร 한 나라의 미래입니다. คือความหวังของอนาคตของหนึ่งประเทศ 그게 태국의 미래입니다. นี่คืออนาคตของประเทศไทยนั่นเอง 여러분들 중에 이 사실을 언약으로 붙잡은 그 사람들 때문에 태국의 미래는요 보이는 겁니다. ฉะนั้นถ้าเรายึดสิ่งนี้เป็นพระสัญญาของเราเป็นข่าวประเสริฐของเราอนาคตของประเทศไทยยังไงเราก็เห็นแน่นอน 반대로 이 사실이 복음이 안 되고 기도가 안 되고 ถ้าเกิดว่าความจริงนี้ไม่สามารถนำไปเป็นข่าวประเสริฐได้หรือเป็นการอธิษฐานได้ 이런 제자가 없을 때 태국의 미래를 여러분들 생각해 보셨습니까? ไม่มีสาวกแบบนี้เกิดขึ้น120 คนเราลองคิดดูว่าอนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไง 이 속에 있다는 것이요 진정으로 내가 살아있다는 증거입니다. การที่เราอยู่ในที่นี่นี่แหละคือหลักฐานพยานที่บอกว่าเรามีชีวิตอยู่ 내가 구원받았다는 사실입니다. นี่คือความจริงที่บอกว่าเราได้รับความรอดแล้ว 그게요 저와 여러분들이요 이것 때문에 순교한다? แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตายเพื่อสิ่งเหล่านี้ 이사야와 같은 삶을 사는 겁니다. เราก็จะใช้ชีวิตเหมือนกับอิสยาห์เลย 여러분들 아무나 순교하는 거 아니라는 사실입니다. จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถตายเพื่อข่าวประเสริฐได้ 선지자 중에 최고의 선지자가 이사야입니다. สำหรับอิสยาห์เป็นผู้เผยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 이 신약의 사도 바울이 가장 존경했던 구약의 인물이 이사야입니다. เปาโลที่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่นั้นเขาได้เคารพและนับถืออิสยาห์มากที่สุด 구약의 말씀을 가장 많이 신약에서 인용한 것이 시편입니다. ในพระคัมภีร์ใหม่ที่พูดถึงถูกนำแบบมาพูดถึงที่สุดในพระคัมภีร์เดิมที่ถูกนำมาพูดถึงที่สุดก็คือพระธรรม 그럴 수밖에 สดุ 없는 ดี 게 시편이 150편이니까 เพราะว่าอะไรเพราะว่าสดุดีเนี่ยยาวมากเป็น150 บท 기니까 신약에서 많은 그 신약의 저자들이 คนที่เขียนพระคัมภีร์ใหม่ 시편을 많이 인용을 เขาก็ 했죠. เลยเอาพระธรรมสดุดีเนี่ยยกมาพูดถึงในพระคัมภีร์ใหม่เยอะที่สุด 근데 그 다음으로 많이 사용한 것이 뭐냐면 이사야서입니다. แล้วต่อมาสิ่งที่เขาใช้ต่อมาที่ยกมาพูดถึงมากที่สุดต่อมาคืออะไรคืออิสยาห์นั่นเอง 그러니까 구약의 가장 대표적인 선지자 중에 한 명인 이사야가 삶이 어땠느냐? ชีวิตของอิสยาห์ที่เป็นเหมือนคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยเขามีชีวิตแบบไหน 구원에서부터 순교까지입니다. เขาเป็นคนที่ได้รับความรอดจนถึงไหนจนถึงเขาสามารถตายเพื่อเขาประเสริฐได้นั่นคือ 저와 ชีวิตของเขา 여러분들이요 이사야는 될 수 없지만 ฉะนั้นแน่นอนว่าพวกเราไม่สามารถเป็นอิสยาห์ได้ 이사야처럼 살기를 원하는 사람들의 동역자가 될 수가 있고 แต่เราสามารถเป็นคนที่เป็นเหมือนผู้ทำภารกิจที่ร่วมกับคนที่เป็นอย่างกับอิสยาห์ 이사야와 같은 렘넌트를 여러분들이요 키울 수 있는 겁니다. เราสามารถเลี้ยงดูเรมแนนท์ที่เป็นอย่างอิสยาห์ได้ 그것이요 이 땅에 진짜 두려워하지 않고 만족한 평안한 삶을 사는 유일한 방법입니다. นี่คือวิธีการที่เราสามารถใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกใบนี้ 이 믿음만이 나를 이기고 사단을 이기고 세상을 이기는 유일한 방법입니다. นี่คือวิธีการเดียวที่เป็นความเชื่อที่สามารถเอาชนะตัวเราซาตานและโลกใบนี้ได้
이 믿음으로 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ฉันก็ขอ 축복합니다. อวยพรในนามของพระเยซูคริสต์ให้ความเชื่อนี้เป็นชัยชนะของเราในตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะมาถึง 하나님 ข้า 감사합니다. แต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ 이사야를 통해서 구원을 깨닫게 해주시고 ผ่านทางอิสยาห์ขอบคุณพระองค์ที่ทำให้เราตระหนักในความรอด 순교를 생각할 수 있는 시간을 주시니 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ทรงประทานเวลาให้เราคิดถึงการตายเพื่อข่าวประเสริฐ 이 세상이 위기가 아니라 우리에게는 기회임을 깨닫게 하여 ฉะนั้นในโลก 주옵소서. ใบนี้ตอนนี้ไม่ใช่วิกฤตแต่ขอให้เราตระหนักได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้คือโอกาสของเรา 그래서 우리가 먼저 누리는 이 구원의 소식을 가지고 ก็ขอให้เราที่จะชื่นชมยินดีในพระพรของความรอดนี้ก่อน 이 문화를 정복하는 문화 정복의 주인공이 될 수 있도록 인도하여 เราเป็นตัวเอกข 주옵소서. องการทำการพิชิตวัฒนธรรม 예수 그리스도 이름으로 เราขอ 기도드립니다. ให้ฐานทั้งหมดในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน